สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์โอ้ตื่นแม่จันนี่เป็นไร่ข้าวโพดหมดแล้วนะ อันนี้น้ำห้วยอะไรนะฮะแถวนี้ต้นโซนตรงนี้เป็นโซนต้นน้ำของทีละซูต้นน้ำตกทีละ น้ำก้อ ซู ทอ เหรอน้ำก้อทอ ครับผม อ๋อก็ไหลเข้าเขตรักษาพันธุ์ก็ไปทีละซู ใช่อ้อมไปทางนู้น อย่างนี้พื้นที่ต้นน้ำที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกสำคัญก็เป็นอย่างนี้มันไม่มีการจัดการ มันก็ถูกจัดการแต่ว่าแบบงานโดยงานหลักๆนี่พวกเราก็มาทำงานแต่ว่าส่วนคนที่ได้รับผลประโยชน์จากอุ้มผางเนาะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นความสำคัญของต้นน้ำเนี่ยเพราะว่าจะอยู่กันเป็นรีสอร์ทเป็นอะไรอยู่ข้างล่างส่วนใหญ่ เมื่อก่อนเป็นป่าไหม อันนี้คือที่ฟังจากชาวบ้านเนี่ยนี่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นหนอง เป็นหนอง แล้วเป็น น้ำ ป่าใหญ่มากป่าดงดิบอะ มีไม่อีกมีกระวานมีอะไรสมบูรณ์ ไม่ มา อี ก กวานก็คือ เร็วพวกเร็ว พวกเร็วพวกสมุนไพร ใช่ เครื่องเทศนะ ใช่ ที่หอมๆขายราคาแพง ใช่ ๆแล้วมันหมดไปได้ไงไม่อีกวานมันเปลี่ยนเป็นข้าวโพดอ่ะ คำตอบ ก็ไม่กี่ปีช่วงประมาณปี 40เนี่ยเริ่มที่จะไปแล้ว เหรอไอ้40นี่มันไม่กี่ปีมันนี้เองนะ พอเริ่มมีถนนเข้ามาพอถนนดำเข้ามาก็เริ่มแล้วเพราะจากที่ชาวบ้านเมื่อก่อนถนนไม่ดีมันก็ขนส่งลำบากนะพอถนนเข้ามาพวกก็เริ่มมีกองทุนชาวบ้านไปกู้ยืมเงินมาได้เนี่ยก็เอาเงินมาลงทุนเรื่องปลูกข้าวโพดกันก็เริ่มขยาย เพราะทำอะไรไม่ได้ในสมัยนั้นมันอยู่ในเขต เริ่มมีธนาคารส่งเสริมการเกษตร ใช่ แล้วก็เริ่มห้ามทำไร่หมุนเวียน ใช่ แล้วก็เริ่มหาไม่อีกวานห้ามขายเพราะเป็นของป่าขายข้าวโพดได้อย่างเดียว ใช่ นโยบายรัฐก็มีส่วนเยอะเหมือนกัน ใช่ แต่ฝ่ายภาคเอกชนก็ส่งเสริมกันสนุก ก็เข้ามาส่งเสริมด้วยก็อย่างพวกพันเมื่อก่อนข้าวโพดเนี่ยเป็นพันธุ์ที่เก็บพันธุ์ได้นะเดี๋ยวนี้ไม่เก็บพันธุ์ไม่ได้ ก็เป็นกา ต้ ร องซื้อ ทำลาย พันธุ์ตลอด ต้นน้ำอย่างถูกกฎหมาย โดยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ใช่อันนั้นตอนนี้ก็คือส่วนที่พวกเราทำงานกันอยู่ว่าถ้าทีละซูหมดไปเนี่ยต้นน้ำก็ทอไปเนี่ยอุ้มผาง จะเที่ยวอะไร หัวใจมันคือทีละซูไง เศรษฐกิจอยู่นั้นนะเกิดทีละซูไปเนี่ยอุ้มผางก็จะทำอะไร คงไม่มีใครรู้หรอกถ้ามีคนรู้เขาก็มาทำงานแล้วมั้ง อะไรคือทางออก ผมว่าหน้าวันนี้อย่างตัวชุมชนเองมันก็เริ่มที่จะลำบากเรื่องน้ำเรื่องอะไรเงี้ยตัวนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่เป็นบทเรียนให้ชาวบ้านเนี่ยว่าจะต้องรักษาแล้วนะ พอเขาน้ำแห้งเนาะ ใช่ ก็หวังว่าเขาจะกลับขึ้นมา ใช่วันนี้ก็มองเห็นภาพเก่าๆแล้วมันเคยอุดมสมบูรณ์อ่ะไปที่ไหนเขาก็รู้ว่านี่คือต้นน้ำคนคือต้นน้ำของทีละซูเนี่ยถ้าไม่รักษาไว้คนทั้งหมดก็จบ ไปหาลุงสมหมายลุงสมหมายอยู่หมู่บ้านนี้ ใช่ เป็นหนุ่มเด็กโตมาที่นี่เลย ตอนเด็กก็อยู่ทั้งแม่กองกีแล้วก็ช่วงคอมมิวนิสต์เนี่ยแกก็มาอยู่ตัวเนี้ยหมู่บ้าน ก็เป็นคนที่นี่ จริง ๆ บ้านลุงอยู่ข้างในหมู่บ้านเนี่ยเนาะ ใช่ สวยหมากอะหมากสวย เก่าแก่นะหมู่บ้านนี้200 กว่าปีแล้ว 200 กว่าปีเขาก็เป็นบ้านอยู่ในป่าอย่างนี้นะครับ สมัยก่อนแล้วตัวนี้ก็เป็นฐานของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยฐานใหญ่ฐานของกว่า เมื่อ 40 ปีที่แล้ว ครับ
กัวเห็นตรงนี้ชัดเลย ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของฤาษีสมัยก่อนเมื่อก่อน ก็คงมันมีภูเขานี้อยู่ด้วยมั้งเป็นแลนด์มาร์คเป็นจุดหมายสำคัญ ครับ เขาแบบนี้ก็เป็นต้นน้ำเนาะไหลมาตามรอยแตกรอยแยก น้ำผุดรอบๆเขาเยอะ ใช่ตัวนี้เก่าแก่หมด เหมือนเป็นแหล่งวัฒนธรรมเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรม ศูนย์กลาง ของคนปากยอเนาะ ใช่ ที่นี่ลุงอยู่ไหนอะตื้ออยู่หลังบ้านเหรอ อยู่ ใน นั่ ครัว งอยู่หลังบ้านรออยู่ บ้าน ครัว สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ต่อไปไหนเนาะลุงสวัสดีครับ เอาวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ ทำอะไรกินกาแฟ โอ้ย กินกาแฟ กินกาแฟกินหมาก กินหมาก กินน้ำหน่อยเนาะ เอาเลยกินน้ำเอากาแฟไหม กาแฟลุงสมหมายชื่อเจ๊เหย่เหรอ ครับ อืม ชื่อกะเหรี่ยง ชื่อกะเหลี่ยง อืม คำกะเหลี่ยงนี่กับปลากระยอนี่เหมือนกันไหม ถ้าหาว่า เราเรียกทาปากกยอนี่ มันก็ไปอย่างหนึ่งถ้าเราเรียกเป็นไทยก็กะเหรี่ยงก็ อืม ไม่รู้ว่ายังไง แล้วที่ เธอก็กะเหรี่ยงเหมือนกัน โผล่เหรอ อืม โผล่ที่พวกคน นั่นแหละ ภาคกลางเขาเรียกกะเหลี่ยงโปกะเหลี่ยงโป เออ เนอะ กะเหรี่ยงโป แล้วอย่างลุงเขาเรียก กะเหรี่ยงปากกะเหรี่ยงสกอร์ กะเหลี่ยงสกอร์ ครั ป บ ลากระยอ ถ้าเราเรียกกะเอ็นอ่ะ เออ ปากกยอน่ะ เออ อันนี้เนี่ยก็เรียกว่าไทย ไทย อืม คนกะเหลี่ยงคนพม่านี่ก็จริงๆก็พวกมอนเป็นวัฒนธรรมใหญ่ปะ ก็ สอน สมัย มา ก่อน เยอะ สมัยก่อนนี่มอน แต่ว่าเขาบอกว่าสมัยก่อนนี่เป็นพื้นที่คุ้มครองของมอญอืม เขต เขตมอญ อ๋อเป็นเขตประเทศมอญ ครับ อืมมองขั้วนี่ด้วยไหม หมดเลย หมดเลย อืมได้แต่ห้วยกุปตี ห้วยเกิงพะตี อืมเกลือโบ เกิงโบ อืม อ๋อเป็นภาษามอญนี่เนาะ ลากระโต เกิงพะ มอนหมดเลยบืนลากระโต บึงลากระโต ครับ แม่กลองนี่ภาษามอญ แม่เกลิง ฮะ แม่เกลิงเกลิง ใช่ เกลิง อืม แม่เกลิงแม่กลอง ใช่ เกลิงแปลว่าทิเนาะแม่ ที่ น้ำคือห้วยเกลิงกับห้วยทิ อืม ภาษากะเหรี่ยงเรียกทิ ครับ คือห้วย ครับ อ๋อแม่น้ำแม่เกลิง อืม แม่เกลิง ไม่กลงไม่ถูกก็ไปมาก็ไม่กลอง แม่กลองอ้าวนี้คนไทยที่โน่นเนี่ย ไหน ที่สมุทรสงครามเนี่ยออกทะเลเนี่ย อืม นี่ลุงอยู่ต้นทะเลเนาะไปออกปลายทะเลนั่นก็เรียกแม่กลอง ไม่กลอง อืมนี่คนแม่กลองเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่า จริง ๆ มาจากภาษามอญเนาะ นั่น เกลิงสมัยก่อนนี่ก็เหลี่ยงไม่อยู่บ้านไม้กระดานเนาะอยู่แต่ ไม่ บ้าน ได้อยู่ ไม้ไผ่ ไม่อยู่ มาอยู่ไม้กระดานกันตอนไหนอะเดี๋ยวนี้เห็นอยู่ไม้กระดานกันเต็ม โอ้เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาแล้วนี่ ไม่เลยนะ 2-4เปลี่ยน ไม้ไผ่ดีกว่าหรือไม้กระดานดีกว่า ไม้ไผ่ก็ อืม ฮะยังไงอะไรหมดเยอะกว่าไม้กระดานหมดเยอะกว่าหรือ ไม้กระดานหมดเยอะกว่า อืม ถ้าหาว่าปลูกไม้กระดาน50-60 ปีหลังหนึ่ง อืม แต่หมดไปเลย